ในขณะที่นายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูผู้นำของอิสราเอลนั้นเนี่ยก็กล่าวถึงกรณีที่มีการรายงานข่าวนะครับว่าสหรัฐอเมริกานั้นจะมีการลงโทษกองทัพของอิสราเอลหรือว่า IDF ซึ่งทางด้านเนทันยาฮูนั้นก็บอกนะครับว่าเขาจะสู้กับมาตรการลงโทษต่างๆที่มีต่อกองทัพของอิสราเอลทุกหน่วยจากข้อกล่าวหาเรื่องการละเมิดสิทธิมนุษยชนหลังจากสื่อมวลชนรายงานว่ารัฐบาลสหรัฐนั้นกำลังวางแผนใช้มาตรการลงโทษต่อกองทัพอิสราเอลรวมถึงลดการช่วยเหลือเบนจามินเนทันยาฮูบอกว่าหากมีผู้ใดคิดว่าสามารถจะใช้มาตรการลงโทษหน่วยทหารของกองทัพอิสราเอลหรือว่า IDF เขาจะต่อสู้อย่างสุดพละกำลังที่เขามีในขณะที่เบนนี่แกรนท์รัฐมนตรีในคณะรัฐมนตรีภาวะสงครามของอิสราเอลอดีตผู้บัญชาการทหารสูงสุดของอิสราเอลก็กล่าวในแถลงการว่าเขาพูดคุยกับแอนโทนีบริงเคนรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐและขอให้ทบทวนเรื่องนี้อีกครั้งด้านบริงเคนนั้นก็บอกว่าเขากำลังตัดสินใจเกี่ยวกับข้อกล่าวหาที่บอกว่าอิสราเอลนั้นละเมิดกฎหมายที่สหรัฐห้ามใช้ความช่วยเหลือทางทหารแก่บุคคลหรือว่าหน่วยงานที่เป็นกองกำลังรักษาความมั่นคงที่กระทำการละเมิดสิทธิมนุษยชนก็คาดว่าจะได้รายละเอียดให้ทราบกันเร็วๆนี้ส่วนความคืบหน้าเรื่องนี้เกิดขึ้นหลังจากที่มีการรายงานข่าวเนี่ยครับว่ารัฐบาลสหรัฐนั้นกำลังวางแผนใช้มาตรการลงโทษกองพันเนสซาเฮยูดาซึ่งเป็นของอิสราเอลที่ปฏิบัติภารกิจอยู่ในเขตเวสต์แบงก์ละเมิดสิทธิมนุษยชนในพื้นที่ดังกล่าวแม้อิสราเอลจะกล่าวว่าไม่ทราบเรื่องเกี่ยวกับมาตรการการลงโทษก่อนหน้านี้สหรัฐนั้นเป็นพันธมิตรหลักของอิสราเอลนะครับและไม่เคยมีการจัดการช่วยเหลือแก่กองกำลังป้องกันตนเองหรือว่ากองทัพอิสราเอลมาก่อนที่ฝ่ายอิสราเอลนั้นยืนยันว่ากองกำลังตนเองนั้นเนี่ยทุกหน่วยปฏิบัติทุกอย่างตามกฎหมายระหว่างประเทศในอีกด้านหนึ่งนั้นเนี่ยครับก็มีการรายงานเนี่ยครับว่าคณะแพทย์ของโรงพยาบาลในเมืองราฟาทางตอนใต้ของฉนวนกาซาก็ผ่าตัดทำคลอดให้แก่ซาบรีนอันซาคานีซึ่งเป็นเสียชีวิตจากการโจมตีของอิสราเอลเมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาเพื่อช่วยทารกในครรภ์เอาไว้ได้ในขณะที่ทางด้านซาคานีนั้นตั้งครรภ์ได้7 เดือนครึ่งทารกที่ได้รับการผ่าตัดออกมาจากครรภ์มารดาเป็นเพศหญิงน้ำหนักนั้นเนี่ย 1.4 กิโลกรัมเนื่องจากว่าเป็นการคลอดก่อนกำหนดทำให้เวลานี้ทารกนั้นยังต้องอยู่ในตู้อบเช่นเดียวกับทารกคนอื่นๆอันนี้ก็น่าสนใจนะครับเพราะว่าสถานการณ์ในเมืองราฟาตอนนี้ก็ถูกโจมตีทางอากาศอย่างต่อเนื่องซึ่งเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาก็มีผู้เสียชีวิตนับร้อยรายเช่นกันครับอีกประเด็นหนึ่งเรื่องของความคืบหน้านะคะระหว่างอิสราเอลกับอิหร่านนะคะในการโจมตีที่เกิดขึ้นวันที่19 เมษายนเนี่ยแม้ว่าตอนนี้กองกำลังของอิสราเอลเนี่ยยังไม่ได้ออกมาประกาศชัดเจนหรือว่าแถลงการชัดเจนว่ามีการปฏิบัติการโจมตีไปที่เมืองอิสฟาฮานทางตอนกลางของอิหร่านหรือไม่สอดคล้องกันกับที่ทางการอิหร่านเองก็กำลังอยู่ในช่วงของการสืบสวนสอบสวนอยู่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นหรือว่าการโจมตีนั้นมาจากทางอิสราเอลหรือว่ามาจากชาติอื่นๆที่เข้ามาแทรกซึมแต่มีสื่อในอิสราเอลอย่าง The Times of Israel เนี่ยมีการเผยแพร่นะคะบทความบอกว่ากองทัพอิสราเอลใช้จรวดความเร็วเหนือเสียง Rampage ไปโจมตีเป้าหมายในฐานทัพอากาศแห่งหนึ่งในเมืองฮิสฟาฮานทางตอนกลางของอิหร่านขณะเดียวกันยังบอกได้ว่าจรวดความเร็วเหนือเสียง Rampage เนี่ยเป็นจรวดมิสไซล์แบบอากาศสู่ภาคพื้นมีความยาว 4.7 เมตรแล้วก็สามารถที่จะไปสู่เป้าหมายด้วยความเร็วเหนือเสียงซึ่งทำให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยยากต่อการตรวจจับอาวุธแล้วก็มีแต่ระบบป้องกันขีปนาวุธที่อย่างที่เรียกว่า Iron Dome ของกองทัพอิสราเอลเนี่ยที่สามารถสกัดจรวด Rampage ได้ทันก่อนที่จะถึงเป้าหมายซึ่งมันก็สอดคล้องกันกับที่ The New York Times มีการกล่าวอ้างว่ากองทัพอิสราเอลเนี่ยได้ใช้หรือว่ามีการโจมตีฐานทัพอากาศของอิหร่านนะคะแล้วก็ยังบอกด้วยว่าจากการเปิดเผยของเจ้าหน้าที่กองทัพอิสราเอลหลายนายพูดถึงเรื่องของการใช้อาวุธที่สามารถรอดพ้นการตรวจจับของเรดาร์ในการโจมตีอิหร่านเนี่ยเพื่อต้องการที่ทำให้ผู้นำของอิหร่านนั้นทบทวนอีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะมีการเปิดฉากโจมตีอิสราเอลเป็นครั้งที่2ค่ะในขณะที่ทางด้านมีความเคลื่อนไหวของประธานาธิบดีอันเชดูดาผู้นำของโปแลนด์นะครับได้ออกมาบอกนะว่าหากพันธมิตรของโปแลนด์ไม่ว่าประเทศใดก็ตามแสดงความประสงค์จะนำเอาอาวุธนิวเคลียร์เนี่ยเข้ามาประจำการในประเทศเนี่ยครับตามกรอบข้อตกลงแบ่งปันการสนับสนุนความแข็งแกร่งกับแนวรบตะวันออกขององค์การสนธิสัญญาป้องกันแอตแลนติกเหนือหรือว่านาโต้นั้นโปแลนด์ก็พร้อมนะครับที่จะให้ชาติสมาชิกนาโต้นั้นเนี่ยนำเอานิวเคลียร์เนี่ยมาติดตั้งในประเทศนะครับอันเชดูดานั้นเนี่ยไม่ได้เอ่ยถึงประเทศใดอย่างเป็นทางการนะครับแต่ว่าสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นคือก่อนหน้านี้เนี่ยอันเชดูดานั้นเคยเดินทางไปเยือนสหรัฐอเมริกาเมื่อเดือนมีนาคมแล้วก็มีวาระหารือกับทางด้านรัฐบาลของสหรัฐอเมริกาเกี่ยวกับเรื่องของการติดตั้งนิวเคลียร์ซึ่งเรื่องนี้เองเนี่ยครับทางด้านดมิตรีเปสคอฟโฆษกทำเนียบรัฐบาลของรัสเซียก็บอกว่าหากโปแลนด์อนุญาตให้มีการติดตั้งอาวุธนิวเคลียร์ในประเทศจริงนั้นเนี่ยครับรัสเซียก็คงจะต้องตอบสนองตามความจำเป็นเพื่อความมั่นคงของประเทศเช่นเดียวกันแต่ถ้าเราย้อนกลับไปเมื่อปี 2566 เนี่ยครับหลังเกิดสงครามในยูเครนนั้น
ทางด้านรัสเซียเองก็มีการเคลื่อนย้ายอาวุธนิวเคลียร์ทางยุทธศาสตร์เนี่ยครับไปติดตั้งเอาไว้ในเบลารุสเช่นเดียวกันครับไปเริ่มกันกับที่ในส่วนของการรายงานข่าวนะครับจากหน่วยป้องกันพลเรือนในกาซาเนี่ยบอกว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาไปขุดศพนะครับขึ้นมาจากหลุมฝังขนาดใหญ่ในลานโรงพยาบาลนัสเซอร์ซึ่งอยู่ในเมืองข่านยูนิสทางตอนใต้ของกาซาเมื่อวานเนี่ยขุดได้เพิ่มอีก73ศพนะครับทำให้ศพที่ขุดมาตั้งแต่วันที่20เมษายนก็คือวันเสาร์ที่ผ่านมาเสาร์อาทิตย์จันทร์3วันขุดมาได้ตอนนี้นะครับคุณผู้ชม283ศพถูกฝังเอาไว้ในลานโรงพยาบาลผู้สื่อข่าวบอกว่าศพจำนวนมากเนี่ยเป็นเด็กแล้วก็เป็นผู้หญิงบางรายเนี่ยถูกมัดมือไพร่หลังมีร่องรอยถูกทารุณกรรมเจ้าหน้าที่ยังเดินหน้าค้นหาต่อไปเพราะยังมีผู้สูญหายอีกหลายร้อยคนสำหรับโรงพยาบาลนัสเซอร์ในกาซานั้นเนี่ยครับเป็นโรงพยาบาลขนาดใหญ่ทางตอนใต้ของฉนวนกาซาเคยเป็นสมรภูมิรบดุเดือดช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์ต่อมาเนี่ยนะครับกองทัพอิสราเอลก็ส่งรถถังรถหุ้มเกราะเข้าปิดล้อมเมื่อวันที่26มีนาคมก่อนที่จะถอนกำลังออกไปเมื่อวันที่7เมษายนทิ้งไว้แต่ซากความเสียหายอันยับเยินหลุมฝังศพที่โรงพยาบาลนัสเซอร์นั้นเนี่ยถูกสร้างขึ้นเมื่อตอนกองทัพอิสราเอลเนี่ยเข้ายึดโรงพยาบาลประชาชนทั่วไปเนี่ยไม่สามารถเข้าไปได้แต่ไม่มีแหล่งข่าวอิสระยืนยันได้ว่าศพเหล่านี้เนี่ยเสียชีวิตจากเหตุใดกันแน่แต่หลังจากที่อิสราเอลถอนกำลังออกไปชาวบ้านพากันเข้าไปหาร่างของพี่น้องที่สูญหายหวังนำไปฝังในสุสานอื่นที่เหมาะสมทางด้านองค์การความร่วมมืออิสลามประนามการสังหารหมู่ที่โรงพยาบาลนัสเซอร์และเรียกร้องให้เปิดสอบสวนคดีอาชญากรรมสงครามอาชญากรรมต่อมนุษยชาติและการก่อการร้ายโดยรัฐพร้อมย้ำว่าศาลอาญาระหว่างประเทศและศาลยุติธรรมระหว่างประเทศต้องเข้ามารับผิดชอบเรื่องนี้ร่วมด้วยนะครับนี่คือสิ่งที่เขาไปค้นพบนะฮะหลังจากที่กองทัพอิสราเอลนั้นไปบุกยึดโรงพยาบาลแล้วพอถอนกำลังออกไปพบหลุมศพขนาดใหญ่อยู่บริเวณลานของโรงพยาบาลครับนอกจากนี้นะคะยังมีความคืบหน้าจากแถลงการของกองทัพอิสราเอลนะคะหลังจากที่กลุ่มฮามาสเนี่ยโจมตีไปที่กองกำลังอิสราเอลนับตั้งแต่7ตุลาคมปรากฏว่าล่าสุดนี้นะคะนายอาฮารอนฮาลีผู้อำนวยการสำนักข่าวกลองอิสราเอลมีการยื่นหนังสือลาออกจากตำแหน่งเพื่อต้องการแสดงความรับผิดชอบกรณีปล่อยให้กลุ่มฮามาสบุกเข้าโจมตีพื้นที่ทางใต้ของอิสราเอลทำให้มีผู้คนเนี่ยเสียชีวิตไปกว่า 1,200 คนรวมไปถึงเรื่องของการจับตัวประกันด้วยและก็นอกจากนี้ยังทำให้เกิดความยืดเยื้อยาวนานมามากกว่า6เดือนขณะที่อาฮารอนฮารีเนี่ยบอกว่าเรื่องของกรณีแบบนี้เนี่ยตัวเขาเองเขารู้เลยว่าหลังจากที่กลุ่มฮามาสเนี่ยโจมตีไปตั้งแต่7ตุลาคมเขาคิดเอาไว้อยู่แล้วว่าหลังจากที่สถานการณ์หรือว่าสงครามยุติเขาจะมีการประกาศลาออกทันทีแล้วก็ยอมรับด้วยว่าหน่วยข่าวกรองอิสราเอลนั้นอ่อนแอรวมไปถึงไร้ศักยภาพถ้าย้อนกลับไปเนี่ยจะเห็นว่าฮารีนั้นถือเป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงของอิสราเอลคนแรกนะคะที่ประกาศลาออกจากกรณีของกลุ่มฮามาสโจมตีเมื่อ7ตุลาคมและก็คาดการณ์ว่านี่น่าจะเป็นการปูทางให้เจ้าหน้าที่ด้านความมั่นคงระดับสูงคนอื่นๆออกมายอมรับผิดเช่นเดียวกันแล้วก็ยังบอกได้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นไม่สามารถปกป้องอิสราเอลจากการโจมตีของกลุ่มฮามาสถือเป็นความล้มเหลวครั้งใหญ่ของหน่วยข่าวกรองอิสราเอลค่ะครับมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ